วัสดีครับสวัสดีครับเจ้าป้อนนะครับเจ้าก่อนครับสบายดีไหมทุกคนสบายดีโอเคไม่มีโควิดดีมาก very good Okay we're for this week and next week we're going to jump into John 17ก็สำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าครับเราจะอยู่ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่17นะครับin John 17 so it follows in John 15 and 16 Jesus is talking with his disciples ก็ก่อนจะมาถึงบทที่17เนาะในบทที่15กับ16เนี่ยพระเยซูก็คุยกับเหล่าสาวกนะครับ He's nearing the end of his time on earth แล้วก็เป็นเวลาเหมือนกับช่วงท้ายที่พระเยซูอยู่บนโลกนี้แล้ว He's encouraging them and getting them ready for when he's gone พระเยซูกำลังหนุนใจสาวกนะครับแล้วก็พยายามจะเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับเวลาที่พระเยซูจะไม่ได้อยู่กับเขานะครับ And his encouragement includes things like hey man the world's gonna hate you แล้วก็คำหนุนใจของพระเยซูนะครับก็อย่างเช่นนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวโลกจะเกลียดชังท่าน It hated me first but it's gonna hate you too ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าโลกก็เกลียดชังเราเหมือนกันครับแต่เขาก็จะเกลียดชังท่านด้วยเหมือนกัน Take heart I have overcome the world แต่จงชื่นใจเถิดเพราะเราชนะโลกแล้ว Right so he is building them up but he is telling them not gonna be easy ฉะนั้นพระเยซูกำลังหนุนใจนะแล้วก็เตรียมชีวิตของสาวกแต่ว่าก็บอกตรงๆแล้วว่ามันจะไม่ง่ายนะครับ And then we come into John 17 and he prays แล้วก็มาถึงบทที่17นะครับพระเยซูคุยเสร็จก็พระองค์ก็อธิษฐานนะครับ And so this is kind of the last recorded prayer of Jesus ฉะนั้นนะครับนี่ถือเป็นคำอธิษฐานสุดท้ายของพระเยซูที่มีบันทึกไว้บนครับ And I think as we face uncertain times ourselves ฉะนั้นพวกเราเองก็กำลังเผชิญอยู่กับช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนในชีวิตเหมือนกัน trials and difficulties not just in life but in the Christian life มีทั้งการทดลองนะครับแล้วก็ความยากลำบากมากมายไม่ใช่เฉพาะในการดำเนินชีวิตประจำวันธรรมดานะแต่มีการดำเนินแต่พูดถึงในแง่มุมการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วย I think looking at Jesus's words in the most difficult time of his life can help us with life right now ฉะนั้นนะครับเมื่อเราได้มองดูถ้อยคำพิจารณาถ้อยคำของพระเยซูในช่วงที่ยากลำบากของชีวิตของพระองค์เนี่ยก็น่าจะมาปรับใช้กับชีวิตของเราที่ยากลำบากในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน So again this is the very night that he's going to be betrayed and arrested ก็อีกครั้งนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นค่ำคืนเดียวกับที่พระเยซูกำลังจะถูกทรยศเนาะแล้วก็ถูกจับกุม So it's the last time he's going to spend with the people he's been with for 3.5 years ฉะนั้นนี่เป็นชั่วโมงสุดท้ายที่พระองค์ได้ใช้กับสาวกของพระองค์ที่อยู่กันมา3 ปี So if we really want to know what does he desire for his people ฉะนั้นนะครับเราอยากจะรู้มากๆเลยนะครับว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระองค์อะไรเป็นสิ่งที่พระองค์ประสงค์สำหรับประชากรของพระองค์ What he yearns to see in us and for us พระองค์อยากจะเห็นอะไรสำหรับเราแล้วก็เพื่อเรา And if we want to see what we should do if we are overwhelmed แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็เรียนรู้ได้จากบทเรียนนี้นะครับว่าเราจะควรจะทำอย่างไรเมื่อเราเผชิญกับความโอ้โหที่มันท่วมท้นไปหมดเลย We just look at Jesus here in John เรา 17 สามารถดูจากพระคัมภีร์ยอห์นบทที่17นี้ได้นะครับ Okay so let's go ahead and dive in just look here at verse 1 ลองเข้าไปนะครับแล้วก็เริ่มดูในข้อที่1เลยนะครับเมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าถึงเวลาแล้วขอทรงโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ The hour has come บอกว่าถึงเวลาแล้วใช่ไหมครับ What's that mean ถึงเวลาหมายความว่าอะไรครับ The hour is he knows he's God he's the son of God he knows what's about to happen ก็คือพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าเนาะพระองค์เป็นพระเจ้าคือพระองค์รู้ว่ากำลังอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป So the hour is his death ก็พูดง่ายๆถึงเวลาคือถึงเวลาที่พระองค์จะต้องไปตายแล้ว He's giving his life for ours พระองค์กำลังจะมอบชีวิตของพระองค์ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแทนเรา Right but before we go any further into John 17แต่ก่อนที่เราจะลึกลงไปในยอห์นบทที่17นะครับ I want you to see the state of mind I want you to see how Jesus is feeling at this moment คืออยากจะให้ดูในมุมด้านความรู้สึกของพระเยซูก่อนว่าในเวลานั้นพระเยซูรู้สึกยังไง as he contemplates what is coming where he is headed เมื่อพระเยซูคิดถึงว่าพระองค์กำลังมุ่งหน้าไปทางไหนเนี่ยพระองค์มีความรู้สึกอย่างไร and John doesn't really tell us this but
Matthew does in his gospel. ยอห์นอาจจะไม่ได้เล่าถึงอารมณ์ความรู้สึกของพระเยซูอย่างชัดเจนนะแต่ในพระธรรมมัทธิวเนี่ยบันทึกไว้นะ I think most of us will know this already, but if you don't, there's 4 gospels. ก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับพระคิดติคุณเนี่ยมี4 เล่มนะ So there's 4 different men who are going to write about Jesus' life. นั่นหมายความว่ามีผู้ชาย4 คนใช่ไหมครับที่เขาเป็นคนที่บันทึกเรื่องราวในชีวิตของพระเยซูไว้ And they mostly write about the same things. แล้วส่วนมากเนี่ยเขาก็เขียนในเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะฮะ But sometimes they include details that the other guy did not. แต่ละคนเนี่ยก็บันทึกรายละเอียดในเรื่องต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ And that's what's going to happen here. Matthew gives us some details from the same scene, the same time that John doesn't give. ฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับมัทธิวก็คือกำลังจะเล่าในบางแง่มุมที่ยอห์นไม่ได้เล่าไว้ให้เราฟัง So Matthew shows us like how Jesus is feeling. มัทธิวนะครับเขาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าพระเยซูกำลังรู้สึกยังไง While John records everything that he said. แต่ในส่วนของยอห์นนะครับยอห์นเขาไปเน้นในส่วนที่เป็นถ้อยคำที่พระเยซูตรัสมากกว่า Okay, so let's go ahead and read Matthew 26, 36 to 39. ลองดูนะครับในมัทธิวบทที่26นะครับข้อที่36ถึง39นะในชีตมีนะครับบอกว่าแล้วพระเยซูทรงพาสาวกมายังที่แห่งหนึ่งเรียกว่าเกสเซมานีแล้วตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งอยู่ที่นี่ขณะเมื่อเราจะไปอธิษฐานที่โน่นพระองค์ก็พาเปโตรกับบุตรทั้งสองของเสเบดีไปด้วยพระองค์โศกเศร้าและหนักพระทัยนักจึงตรัสกับเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตายจงเฝ้าอยู่กับเราที่นี่เถิดแล้วก็เสด็จไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่าโอ้พระบิดาของข้าพระองค์ถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ So is Jesus looking at his coming crucifixion and saying, "My penrai"? เมื่อพระเยซูมองเห็นว่าไม้กางเขนอยู่ข้างหน้าเนี่ยพระองค์บอกว่าไม่เป็นไรหรือเปล่าครับ He's saying, "No big deal. โอ้เรื่องเล็กพระองค์พูดอย่างนั้นไหมฮะ Piece of cake. อ๋อเหมือนกินเค้กอะไรเค้กนะง่าย It's going to be so easy." ๆบ้านเราบอกปอกก็ไม่ผ่านนะเพราะว่ามันง่ายๆหรือเปล่า No, ไม่นะครับ right? He is the Son of God. พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้านะครับ He has all the power that you could possibly คือ have. มีอำนาจทั้งหมดมีฤทธิ์ทั้งหมดที่จินตนาการได้ He knows how everything's going to end, แล้วพระองค์ก็รู้นะว่าตอนจบเป็นยังไงนะ and still he is overwhelmed. แต่ถึงกระนั้นนะครับพระองค์ก็ยังความรู้สึกท่วมท้นอยู่ And I say this sometimes that when we went through Nehemiah on Sunday, the class on Sundays. ก็ตอนนี้ที่เรากำลังเรียนพระคัมภีร์มีในช่วงเรียนระวีวันอาทิตย์นะฮะ I pointed out that Nehemiah prayed a lot, ผมก็ชี้ให้เห็นในพระคัมภีร์นะครับว่าเนหะมีอธิษฐานเยอะนะ but he also planned a lot. แต่ในขณะเดียวกันเนหะมีก็เป็นคนที่คิดวางแผนเยอะด้วยเช่นเดียวกัน He actually acted on the things that he prayed about. แล้วก็เนหะมีนะครับทั้งอธิษฐานวางแผนแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่วางแผนและอธิษฐานนะ So we should never really just pray. ฉะนั้นเราอย่าแค่อธิษฐานอย่างเดียวนะครับ We also have to actually do things. เราต้องลงมือทำด้วยนะครับ But I also mentioned that there are certain times where prayer is the only thing to do. แต่ในขณะเดียวกันนะครับบางครั้งนะครับก็เป็นบางช่วงเวลาที่การอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ทำได้เหมือนกัน And what's crazy is even Jesus, that's true for him. และที่น่าสนใจคือแม้กระทั่งสำหรับพระเยซูนะบางครั้งนั่นก็เป็นความจริงที่พระองค์เผชิญเหมือนกัน As he is overwhelmed, he turns to prayer. และในขณะที่พระเยซูคริสต์เนี่ยความรู้สึกท่วมท้นหลายๆอย่างนะพระองค์ก็หันเข้าไปอธิษฐาน And I think for many of us, what we just read here is it makes us uncomfortable. คือบางคนอ่านในพระคัมภีร์ตรงเมื่อกี้พออ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจตรงเมื่อกี้นะ Because we don't expect to see God himself in the flesh sorrowful. เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็มักจะคาดหวังใช่ไหมว่าพระเจ้าที่มาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่น่าจะมีความรู้สึกเป็นทุกข์อะไรแบบนั้นนะ Right? Jesus, the light of the world, despairing in the midst of the darkness. แต่ว่าพระเยซูใช่ไหมพระองค์เป็นความสว่างของโลกใช่ไหมแต่ว่าพระองค์กลับรู้สึกอยู่ในภาวะที่มืดอยู่ในความเหมือนกับความโศกเศร้าที่ปกคลุม Jesus, the King of Kings, driven to his knees. คือจอมราชาใช่ไหมกษัตริย์ถูกทำก็คือเหมือนกับต้องคุกเข่าลง So I want to just be candid here. ฉะนั้นนะครับก็อยากจะบอกตรงๆนะครับ
and just I want you to think about like where are you right now ก็อยากจะให้ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรลองเปิดใจนะคิดถึงชีวิตของเราว่าตอนนี้ชีวิตของเราเป็นยังไง like if we honestly went around the room and just said man how are you ถ้าถามทุกคนแบบเรียงคนไปในห้องนี้นะแล้วถามว่าเป็นยังไงบ้าง because I said that at the beginning right เพราะผมถามตั้งแต่ตอนต้นแล้วใช่ไหมครับ and your automatic response แล้วเราก็ตอบเหมือนกับเป็นออโต้เลยใช่ไหมเหมือนอัตโนมัติเลยนะ สบายดี right and man that's not different in my culture แล้วก็มันก็เป็นเหมือนกันในวัฒนธรรมผมนะ like we ask hey man how are you how you doing เราก็ถามกันแล้วกันนะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม I'm good man ทุกคนก็บอกสบายดีนะ 100 out of 100 people are not good ก็100คนใน100คนก็คือไม่ได้มีคนสบายแบบนั้นทุกคนนะ maybe like 20 of them are อาจจะมีสัก20คนก็เป็นไปได้นะที่แบบโอเคดีหน่อยนะ right I'll tell you about my week ผมจะเล่าสัปดาห์นี้พี่น้องฟังนะของผมนะ we could all talk about our year ทุกคนก็จริงๆพูดถึงปีที่ผ่านมาก็ได้นะ it's been the funnest year hasn't เป็น it ปีที่สนุกที่สุดเลยใช่ไหมครับผม like we love wearing masks เราชอบใส่หน้ากากใช่ไหมฮะ we love not like being with our family and เรา friends ชอบอยู่แบบแยกตัวออกมาจากครอบครัวเราใช่ไหม we love having things open and close and open and เรา close ชอบเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดร้านนั้นร้านนี้ใช่ไหม this fills us all with joy โอ้ right ทำให้เราชื่นชมยินดีใช่ไหมครับผม no I think what's crazy is the entire globe is mentally exhausted คือผมคิดว่าทั้งโลกเลยนะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกเนี่ยมีความเหนื่อยล้าทางอารมณ์นะ like planet Earth is just all of us it's not been a good year คือมันไม่ใช่ปีที่ดีของทุกคนที่อยู่บนโลกอะพูดง่าย maybe the guys that like own the COVID test business โอเคก็อาจจะดีสำหรับคนที่เป็นเจ้าของอุปกรณ์การตรวจโรคโควิดก็เป็นได้นะ maybe the guys that have the stock in the vaccine หรือแบบว่าโหบางคนลงทุนไว้ในการทำวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยนะ they're good พวกนั้นก็อาจจะดีสำหรับเขานะ but the other 99.9% of us not good แต่อีก 99.9% นะไม่ดีนะ back to my week กลับมาสัปดาห์ของผมนะครับ so it's been a year over a year and a half since we've seen our family ก็ผมได้เจอกับครอบครัวล่าสุดก็เป็นเกินปีละปีกว่าแล้วที่ได้เจอกับครอบครัว we have been homesick เราคิดถึงบ้านมากนะครับ and when we read the news here in Thailand you just never know what's going to happen tomorrow แล้วก็เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราอ่านข่าวเรารู้เลยใช่ไหมว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าข่าวพรุ่งนี้จะออกว่าอะไรนะ we want to go back this summer but who knows คือเราอยากจะกลับบ้านในช่วงหน้าฤดูร้อนนะแต่เราไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นก็คือกลางปีนะว่าเขาจะเปิดให้ออกได้ให้เข้าหรือเปล่า a couple of months ago we were thinking about like are we going to like move back should we move back ใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาถึงกับคิดเลยนะว่าเราย้ายกลับดีไหมนะ and then we were contacted by a church 20 minutes away from Bobby Joe's family แล้วตอนนั้นนะครับก็คือมีโบสถ์หนึ่งนะครับคริสตจักรหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านของบ๊อบบี้โจที่อเมริกาห่างกันไปแค่20 นาทีเองนะติดต่อมาด้วย and we've never in our whole marriage lived near either one of our families แล้วคือตลอดระยะเวลาที่แต่งงานกับบ๊อบบี้โจมาเนี่ยไม่เคยอยู่ใกล้บ้านของพ่อแม่ผมหรือพ่อแม่เขาเลยนะ and this church they were like really want us to come แล้วก็โบสถ์นี้นะคริสตจักรเนี่ยเขาอยากให้เรากลับไปที่โบสถ์ไปรับใช้ที่นั่นมากเลย and they're like hey man we'll pay for your whole family the flight คือเขาจะจ่ายค่าเครื่องบินให้ทุกคนในครอบครัวผมเลยนะ we'll pay for shipping container you can put your stuff in and come back คืออยากจะส่งอะไรในส่งลงเรืออะไรไปเนี่ยเขาออกค่าขนส่งให้หมดเลย they were offering more money than I've ever made in ministry คือเขาให้เสนอเงินเดือนให้นี่สูงกว่าที่เคยได้รับมาตลอดการทำธุรกิจเลยนะ because in America like preachers can make money right เพราะที่อเมริกานะก็เป็นอาชีพเป็นนักเทศก็ได้ถือว่าได้เงินโอเคอยู่นะครับ and I mean they just put on we call it the full court press I mean they did everything they ก็ could ถ้าเล่นเป็นบาร์นะเขาเรียกว่าเกิดอะไรนะบีบเต็มสนามเลยนะเหมือนกับไล่บี้ตั้งแต่สุดๆเลยนะ and Bobby Joe was excited แล้วก็ภรรยาของผมนะเขาก็รู้สึกตื่นเต้น she has not lived near her family since she was 18 คือเพราะว่าบ๊อบบี้โจเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้กับครอบครัวตั้งแต่เขาอายุ18 ปีอะ but then yesterday แต่แล้วเมื่อวานนี้นะฮะ we make the decision we don't want to go ก็ตัดสินใจว่าไม่ไปนะ and we make it with a lot of tears แล้วก็ตัดสินใจด้วยน้ำตานะ
because we just don't know when do we see family. เพราะเราไม่รู้เลยจริงๆว่าจะได้เห็นครอบครัวของเราอีกทีเมื่อไหร่ Right, so it's been a hard year. ฉะนั้นเป็นปีที่ยากนะ And it's been a hard week. แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่ยากด้วยนะ And we really feel for our kids. แล้วก็เป็นห่วงลูกด้วยนะ They want to see grandma and grandpa. เขาอยากจะเจอคุณปู่คุณย่านะ And sometimes when we're over here, their great grandma and their great grandpa, they die. แล้วก็ตอนที่คือจูดกับเล็กซี่เนี่ยทวดเนี่ยเสียตอนเขาอยู่ที่ประเทศไทยนะคือ And now anybody in America in our family that's older, if they get COVID, they can die. แล้วก็เป็นความจริงสำหรับในครอบครัวเราว่าถ้าเกิดมีใครที่อายุเยอะหน่อยเนาะติดโควิดอาจจะถึงตายได้นะ So I don't quite know what it was like to be Jesus in this moment. ก็แน่นอนนะครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่าถ้าเป็นพระเยซูเองเนี่ยคงจะรู้สึกขนาดไหนนะในเวลานั้นนะ But I know what it is to be overwhelmed. แต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกที่รู้สึกแบบเหมือนกับโดนทับเยอะโดนทับท่วมทับเนี่ย I know what it is to be in despair. ผมเข้าใจความรู้สึกสิ้นหวัง I know what it is to just be filled with grief and sorrow. ผมเข้าใจการที่รู้สึกโศกเศร้าแล้วก็เป็นทุกข์นะครับ And if you're like me, you usually don't handle it and process it correctly. แล้วถ้าพี่น้องเป็นเหมือนผมเนาะบางทีเราก็รับมืออารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ And I think you could look at me and say, man, that's not what I want to hear. แล้วพอพี่น้องอาจจะคิดว่าเนี่ยไม่อยากจะได้ยินเลยพูดอะไรแบบนี้นะ Like I want to hear that, Matt, everything's good, อยากจะ man. ได้ยินว่าทุกอย่างสบายดีมากกว่านะ Right? Because as I said, in both of our cultures, we like to tell everybody else everything's good. เพราะว่าทั้งในวัฒนธรรมของพวกเราเนาะทุกคนอยากจะได้ยินว่าทุกอย่างดีนะ There's this pressure when things aren't good แล้วมันก็เหมือนกับมีแรงกดดันทับเราอีกในตอนที่มันไม่ดีอ่ะ to conceal that, ให้เราปิดซ่อนสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ to just smile ให้ยิ้มไว้นะ and tell everyone everything's fine. แล้วก็บอกทุกคนว่าทุกอย่างโอเคนะ But it rarely is. แต่ความจริงแล้วมันไม่ค่อยดีหรอกนะ So the first thing I want to point out is Jesus is showing us sometimes the most spiritual thing we can do is be honest about how we feel. ฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นจากพระธรรมตอนนี้ก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้นะครับคือพระเยซูชี้ให้เราเห็นว่าสิ่งแรกในฝ่ายวิญญาณที่เราทำได้คือเราต้องยอมรับก่อนว่าเรารู้สึกยังไงนะ And then to cry out to God in prayer. แล้วก็ร้องทูลพระเจ้าในคำอธิษฐาน Right? Because this is exactly what Jesus himself does. และนั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูเองทำนะ Sometimes feeling overwhelmed with emotion, it doesn't make you less spiritual. It doesn't make you less Christian. คือการที่เรามีความรู้สึกมีอารมณ์ต่างๆที่มันท่วมท้นเข้ามาในบางช่วงชีวิตเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคริสเตียนน้อยลงเลยนะ It makes you like Jesus. แต่มันทำให้เรามีเหมือนพระเยซูในตอนนั้นเลย So when you're at this place emotionally, ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกมีความอารมณ์ความรู้สึกอยู่แบบนี้นะ our culture says fight it, hide it, resist it. สังคมหรือวัฒนธรรมในที่เราเผชิญเนาะเขาสอนให้เราซ่อนไว้ใช่ไหมคือต่อสู้กับมันหรือปิดบังไว้นะ And thanks to these little guys, แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับไอ้สิ่งพวกนี้ด้วยนะฮะ we can distract ourselves from it. มันช่วยเราในการที่จะดึงดูดความสนใจเราไปจากความรู้สึกของเราใช่ไหม But Jesus says, man, take those feelings to the Lord in prayer. แต่พระเยซูสอนเราว่าให้นำความรู้สึกเหล่านั้นนะครับไปถึงพระเจ้าโดยในคำอธิษฐาน Another way to illustrate this, so there's I love to look at cultural differences between Thailand and America. ผมชอบนะครับมานั่งเปรียบเทียบวัฒนธรรมคนไทยกับวัฒนธรรมคนอเมริกันนะ And one of the ones that we experience here that we prefer the American way. แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างของคนไทยกับคนอเมริกันแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ประสบมาแล้วรู้สึกว่าเราชอบแบบอเมริกันมากกว่านะ Going to the dentist. ก็คือการไปหาหมอฟันครับ And here's why. When you go to the dentist here, at least our dentist, คือผมไม่รู้นะแต่ว่าอย่างน้อยสำหรับหมอฟันที่ผมไปหานะ like she will do something that's extremely painful. คือเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างใส่ผมแล้วมันรู้สึกเจ็บที่มันเจ็บมากเลยอะ Like get out those really scary tools and do a filling or มัน something เป็น like เครื่อง that. มือที่น่ากลัวมากนะแล้วก็เหมือนเช่นไม่รู้ว่าทำอะไรแบบใส่เข้าไปนะ It's like, man, I have a cavity. Like, don't go near that คือ thing. ผมก็บอกเขานะเฮ้ยผมมีฟันผุนะอย่ามาใกล้นะอะไรอย่างนี้ And she'll ask me like midway through, แล้วก็คือทำไปครึ่งทางแล้วมาถามผมนะ
Is it okay? โอเคไหม And do you want the Novocaine? อยากได้ยาชาไหม I'm like, man, that's a question that you asked me like at the start. ผมบอกว่าเฮ้ยที่มันควรเป็นคำถามที่ถามตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มไม่ใช่เหรออะไรนะ You tell me this might be คุณ painful. ต้องบอกผมดีว่ามันอาจจะเจ็บนะ Do you want the อยาก Novocaine? ได้ยาชาไหม Yes. แน่นอนนะอยากได้ I want my whole mouth full. ผมอยากทาทั้งปากให้เต็มปากเลย I don't care if my whole face is numb for 2 คือ hours. ผมไม่สนใจถ้าหน้าผมจะชาไปอีก2 ชั่วโมง Give me all the คือ Novocaine in the ขอยา cabinet. ชาทั้งหมดที่มีอยู่ในตู้เก็บยานะเอามาหมดเลย And I say that because in the States, ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าที่อเมริกานะ people hate the dentist so much. คนเกลียดหมอฟันมากที่อเมริกา You can go to most dental offices now, ฉะนั้นถ้าเกิดไปดูร้านหมอฟันนะในปัจจุบันนะไปดูคลินิกหมอฟันนะ and just for getting your teeth clean, แค่ทำเขาเรียกว่าอะไรแค่ไปหาเพื่อทำความสะอาดฟันอ่ะ no pain, right? Like minimal นั่น pain. คือเจ็บน้อยที่สุดแล้วใช่ไหมทำความสะอาดฟันอ่ะ Like maybe when they floss and your gums bleed or something, there's a little pain. ขนาดบางทีเขาเอาไอ้เดนทัลฟลอสมาขัดฟันแล้วเลือดออกนิดหน่อยใช่ไหม So for the most basic dental visit, ฉะนั้นนะครับไปหาหมอฟันแม้กระทั่งทำเรื่องที่เล็กน้อยที่สุดนะ people get put to sleep เขาใส่ยานอนหลับให้คุณเลยนะฮะ like the same way you would for like a major surgery. คือเหมือนกับผ่าตัดใหญ่เลยอ่ะเขาโปะยาสลบอย่างนั้นเลยนะ So here, like I've not received the medication and I thought I was gonna die. ฉะนั้นที่ประเทศไทยนะผมไม่ได้รับยาอะไรเลยนะแล้วผมรู้สึกเหมือนจะตายนะ And then there, for the simple teeth cleaning, they just knock you แต่ out. ที่นู่นนะแค่แปรงฟันนะเขาก็ให้คุณสลบไปแล้วนะ I say all that to point out this emotion thing. คือเล่าทั้งหมดจะพูดถึงประเด็นในเรื่องของอารมณ์นะ Often I think we just want to knock out our emotion. บางครั้งเราก็รู้สึกว่าอยากจะโปะยาสลบใส่อารมณ์เราไปเหมือนกันใช่ไหม When we're sad or distressed, เมื่อเรารู้สึกเศร้าหรือรู้สึกทุกข์ใจเนี่ย anxious and คือ confused, เครียดหรือสับสนอะไรเงี้ยนะครับ we have no control over what's happening to us or around คือ us. เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วก็รอบตัวเราได้เนี่ย And we just want the Novocaine. เราอยากได้ยาชาเลยใช่ไหม We want to numb the pain. เราอยากจะทำให้ความรู้สึกมันชาไปใช่ไหม We want to suppress these feelings, แล้วเราอยากจะรู้สึกว่าอยากจะกดความรู้สึกเหล่านี้ไว้ right? And we want to head back to this world where everything's sabai แล้วเรา sabai. ก็อยากจะกลับไปอยู่ในโลกที่ทุกอย่างสบาย And maybe some of us are doing that right ๆ now, แล้วสำหรับเราบางคนก็อาจจะเป็นกำลังทำอย่างนั้นอยู่เลยในวันนี้นะครับ right? We always have this game plan for when we're overwhelmed. เราเหมือนกับอะไรเขาเรียกว่าเป็นแท็กติกแผนการเล่นเนาะเวลาที่เราเจอกับความที่แบบรู้สึกท่วมท้นเนี่ย And I think for many of us, there's this psychological term called transference. มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความเขาเรียกว่า transference นะครับหรือว่าการโอนถ่ายความรู้สึก It's when we have these feelings and these emotions, and we kind of take these things and transfer them to somebody คื else. อบางทีพอเรารู้สึกบางอย่างนะเราก็แบบเหมือนกับจะไปโอนแบบโยนไปให้คนอื่นรู้สึกแทนอะไรแบบนี้ We have this anger or this sadness, and then it could be our spouse, it could be our partner, it could be our friend, it could be a parent, and we end up blowing up on คือ them. อย่างเช่นเรารู้สึกโมโหอยู่หรือว่าเรารู้สึกเศร้าอยู่เรารู้สึกเครียดอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราดันไปใส่กับคนที่อยู่ข้างๆเราอาจจะเป็นสามีภรรยาเราเพื่อนเราคนที่อยู่รอบตัวเราเลย We project, คือเราเหมือนกับไปถ่ายใส่เขาอันนี้ออกไหม right? And we try to transfer these things onto this other เราพยายาม person. จะถ่ายโอนความรู้สึกเหล่านี้ไปให้กับคนที่อยู่รอบข้างเรา And what Jesus is doing แต่สำหรับพระเยซูนะครับ is he's transferring something, พระเยซูก็กำลังถ่ายโอนเหมือนกันนะฮะ but what he's doing is he's giving it over to his Father. แต่พระองค์ก็กำลังเป็นการถ่ายโอนหรือคือมอบให้กับพระบิดาของพระองค์ Right? That's where we take our pain ผมคิดว่านั่นแหละเป็นสถานที่ที่เราควรจะนำความเจ็บปวดของเราไปไว้นะ and our anxiety. รวมถึงความกังวลของเราด้วยนะครับ All right, jump back over to John. กลับมาที่พระคำยอห์นนะครับ But first, actually,
one last thing I want to show you in Matthew. ก็ก่อนที่จะกลับมายอห์นนะสุดท้ายนะที่อยากจะชี้ให้เห็นในพระธรรมมัทธิวนะ We don't just see that it's good to be honest about how we feel. คือเราไม่เพียงแต่มันดีไม่เพียงแต่มันดีที่เรารู้เขาเรียกอะไรยอมรับความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกของเรานะ But read verse 38 again. ลองดูข้อที่38อีกครั้งนะครับข้อที่38นะครับบอกว่าใจจึงตรัสกับเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตายจงเฝ้าอยู่กับเราที่นี่เถิด So what does Jesus do? He tells his closest friends how he feels. คืออย่างแรกคือพระเยซูก็บอกเพื่อนสนิทของพระองค์ด้วยนะว่าพระองค์รู้สึกยังไงนะ Right? So he didn't just share his so he actually goes to his friends and he doesn't say everything's good. พระเยซูไม่ได้ไปบอกสาวกของพระองค์หรือเพื่อนของพระองค์เนี่ยว่าไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคหมด He actually gathers them and says, "Man, I need you guys." แต่ตรงกันข้ามนะพระองค์บอกเฮ้ยทุกคนมารวมตัวกันเพราะเราต้องการทุกนายมากเลยเวลานี้ My soul is overwhelmed. คือใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย And I need you to stay here and be with me. แล้วเราก็ต้องการให้พวกคุณเนี่ยอยู่ที่นี่กับเราด้วย The Son of God tells people that were made in His image, "I need you." คือพระบุตรของพระเจ้านะครับกลับมาบอกมนุษย์เนี่ยนะที่ถูกสร้างขึ้นตามพระทัยของพระองค์ว่าพระองค์ต้องการพวกเขา So I hope that you have friends that you can turn to, and you're not afraid to share your feelings. ผมหวังว่าพี่น้องมีเพื่อนนะครับที่เราสามารถหันไปหาเขาได้ในเวลาที่เรารู้สึกท่วมท้น So another personal story about me and Bobby Joe. อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับบ๊อบบี้โจนะ The church that we served at before we came to Thailand. คริสตจักรที่เรารับใช้อยู่ก่อนที่เราจะเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ย We were not good, so ministry is hard, if anybody doesn't know that. สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับการรับใช้พระเจ้านี่ยากนะครับ Like anybody who serves your church and loves your church, man, you know. คือคนที่รับใช้พระเจ้าและรักคริสตจักรของพระเจ้ารู้เลยแหละว่ามันไม่ง่ายนะครับ It's not always easy. มันไม่ง่ายเลยนะ Christians aren't always kind. คริสเตียนไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่นะ Right? Like there's aches and pains. คือก็มีทั้งความเจ็บปวดนะครับแล้วก็ความทุกข์ใจ And Bobby Joe and I was the preacher and she's preacher's wife. คือผมเป็นนักเทศใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับบ๊อบบี้โจก็เป็นภรรยานักเทศใช่ไหม And we had many aches and pains from the church. เราได้รับความเจ็บปวดที่เกิดจากคริสตจักรนี้เยอะมาก And everybody would always ask, "How are you guys? How's everything?" แล้วคนก็มาถามเราตลอดเลยเป็นยังไงบ้างทุกอย่างเป็นยังไงเลย ดีมาก It's all good, man. ทุกอย่างดีไปหมดนะครับ Couldn't be better. คือดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว Right? And then one day somebody asked me right after I preached on a Sunday. มีวันอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเทศนาเสร็จนะพอลงมาปุ๊บมีคนถามผมตรงนั้นเลยนะ And I just started crying. ผมร้องไห้เลยนะ And everybody's still in the building. คือตอนนั้นทุกคนยังอยู่ในอาคารนะ And then my wife is talking to somebody else 10 meters away. แล้วก็ภรรยาผมอยู่ห่างไปประมาณ10 เมตรก็คุยกับอีกคนนึงอยู่ And she sees me crying. แล้วภรรยาก็เห็นผมร้องไห้นะ And whenever you see a man cry, แล้วเวลาที่น้องเจอผู้ชายร้องไห้นะ you're going to cry too. ร้องตามแน่เลยนะ So then she starts she doesn't even know what's going on. คือภรรยาผมไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ And then she's crying. แต่เขาก็ร้องไห้ตามแล้ว There's 200 people in this church. แล้ว200 คนอยู่ในเวลานั้นนะที่โบสถ์ And the pastor and his wife are bawling. แล้วศิษยาภิบาลเนาะกับภรรยาศิษยาภิบาลกับน้ำตาไหลอ่ะ Right? I didn't tell people how I felt until one day I did. คือผมไม่เคยบอกความรู้สึกของผมกับใครนะจนกระทั่งวันหนึ่งที่ต้องบอกออกมา And I maybe never thought it was okay to do that. ผมไม่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องโอเคนะที่แกจะบอกความรู้สึกอย่างนั้น But I'm telling you, man, when I did that, and I don't recommend crying in front of 200 people. ผมไม่แนะนำนะครับให้ร้องต่อหน้า200 คนนะ But when I did that, แต่วันนั้นนะที่เมื่อทำแล้วเนี่ย I quickly realized there are some people in the church I can share my feelings with. คือผมมาค้นพบเลยนะว่าจริงๆแล้วมันก็มีบางคนนะในคริสตจักรที่เราสามารถคุยกับเขาได้ There were definitely some people that had no compassion, no sympathy, and were total jerks. แต่ในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนนะที่มันคือแบบแย่คือไม่มีความสงสารเลยหรืออะไรไม่ก็มีเหมือนกันนะ Like, hey man, men don't cry. เขาบอกอะไรเนี่ยผู้ชายไม่ร้องไห้กันนะ But there were others, and they began to open up too and share how
how they didn't feel good either. แต่ก็ในขณะนั้นก็มีอีกหลายคนนะที่เขาก็เริ่มเปิดใจก็เล่าเหมือนกันว่าเขาเองก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกัน So I just want to point out if it's okay for Jesus to say, here's how I feel and here's what I need. ฉะนั้นนะครับถ้าพระเยซูยังมันโอเคสำหรับพระเยซูที่จะพูดว่าพระองค์รู้สึกยังไงแล้วก็บอกว่าพระองค์ต้องการอะไร Then it's definitely okay for us to do that. เราก็น่าจะโอเคสำหรับเราที่จะทำด้วย Right? And I think it's with these people, if you look around right now, แล้วก็ลองหันไปดูคนอยู่ข้างๆเราเวลานี้นะครับ it's with these people that I think you can do that with. ผมคิดว่าในกลุ่มนี้นะเราน่าจะทำได้นะ You can be honest and you can be vulnerable. เราสามารถที่จะจริงใจต่อกันแล้วก็เปิดเผยต่อกันได้ And sometimes you can say, แล้วบางครั้งนะมันก็เป็นบางครั้งที่เราสามารถพูดกับกัน when ได้ they say สบายดีไหม เมื่อมีคนถามเราว่าสบายดีไหม ไม่เคยสบาย ไม่สบายเลย ไม่สบายเลย ไม่สบายไม่สบายเลย ไม่สบายเลย It's okay, man. มันโอเคนะที่พูดอย่างนั้น Because you know the only time I've ever told somebody in Thai ไม่เคยสบาย is like sick. If I'm sick or คือผม something. เวลาที่จะบอกว่าไม่สบายนี่หมายถึงเฉพาะเวลาป่วยอย่างเดียวนะที่ผมพูดนะ And you're like, well, that's probably what you're supposed to say when you're sick. พี่น้องก็บอกว่าถูกแล้วไงใช่ไหม But I've never told a Thai person to ask me that I'm not good. แต่ผมไม่เคยบอกคนไทยคนไหนเลยนะว่าผมตอนนี้ผมรู้สึกไม่สบายอยู่ไม่สบายใจ You probably don't do that much either. แล้วก็คิดว่าพี่น้องอาจจะไม่ค่อยได้ทำบ่อยเหมือนกันนะ But I'm telling you, with this group and with the group on Sunday, with your brothers and sisters, แต่พี่น้องครับผมกำลังจะบอกว่าในขณะที่เราอยู่ในกลุ่มนี้รวมถึงหรือเป็นกลุ่มวันอาทิตย์ที่เราอยู่ตอนบ่ายแล้วก็เราเป็นพี่น้องในพระคริสต์นะครับ we got to learn how to say I'm not good. เราต้องเรียนรู้ที่จะบอกว่าโอเคเราไม่โอเค I'm actually overwhelmed. ตอนนี้กำลังทุกอย่างครับถมเต็มไปหมดเลยนะ I don't need social distance from you. ตอนนี้ไม่อยากได้โซเชียลการเว้นระยะอะไรนะห่างทางสังคมใช่ไหม I need a hug. อยากได้การสวมกอดนะ I don't care if you wear the mask. ไม่สนใจละว่าใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากนะ I need to see you smile. คืออยากจะเห็นรอยยิ้มของคุณ And I need you to just be here with me. แล้วก็อยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับฉัน And if we can't do that in the church, แล้วถ้าในคริสตจักรของพระเจ้าเราทำแบบนี้ไม่ได้นะ it's going to be a very hard life. มันชีวิตยากเลยนะ Because we're just going to pretend that everything's good when it's เพ not. ราะเราก็จะเสแสร้งเนาะว่าทุกอย่างดีในเวลาที่จริงๆแล้วมันไม่ดีตลอด So learn from Jesus' example. He doesn't pretend. ฉะนั้นนะครับเรียนรู้จากพระเยซูนะพระเยซูไม่ได้เสแสร้ง He invites others into his sorrow. พระเยซูเชิญชวนให้คนมาร่วมทุกข์กับพระองค์ And he says, you know, even though I'm the Son of God, ถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า this is hard, นี่มันยากมาก right? And I'm overwhelmed. แล้วก็รู้สึกทับถมท่วมท้นเต็มไปหมด And I love that we have this recorded in the Bible so that we can feel better about being vulnerable ourselves. แล้วผมรู้สึกชอบมากที่มีบันทึกไว้อย่างนี้ในพระคัมภีร์นะครับเพราะมันช่วยเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอเนาะ And we don't have to be embarrassed เราไม่ต้องอายนะครับ or give in to the culture that says to hide หรื it. อไม่จำเป็นต้องไปทำตามสังคมที่สอนให้เราซ่อนมันไว้ All right, now we can jump back. We're almost done. Don't worry. กระโดดกลับมาที่ยอนนะไม่ต้องห่วงนะครับใกล้จบแล้วนะครับ Let's just read all of it, 1 through 5. จะอ่านข้อที่1ถึง5อีกครั้งนะครับบอกว่าเมื่อพระเยซูตรัสดังนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าและตรัสว่าพระบิดาเจ้าข้าถึงเวลาแล้วขอทรงโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพื่อพระบุตรจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้นเพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้นและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มาข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้วบัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา Okay, I'm not going to go word by word everything that he said. ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดทุกถ้อยคำนะ But we could sum it up as he's saying, Dad, when you're ready, I'm ready to come home. สรุปนะพระเยซูกำลังพูดว่าพระบิดาหรือพ่อนะคือพ่อพระเจ้าเนี่ย
พระองค์พร้อมเมื่อไหร่นะลูกก็พร้อมจะกลับไปอยู่กับพระองค์แล้ว And you and I are in the same boat. แล้วก็พี่น้องกับผมนะครับก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะ When you and I are not with our Father in heaven, we are not home. พี่น้องครับตอนตราบใดที่เรายังไม่ได้อยู่กับพระบิดาในสวรรค์นะนั่นถือว่าเรายังไม่ได้กลับบ้านนะ That's why we read in the New Testament that followers of Jesus, us, นั่นเป็นเหตุที่อ่านในพระคัมภีร์ใหม่นะครับที่เป็นผู้เชื่อในพระคัมภีร์ใหม่รวมถึงก็หมายถึงเราทั้งหลายด้วยเนี่ย we're called citizens of heaven. เราถูกเรียกว่าเป็นพลเมืองของสวรรค์นะครับ We're called sojourners. เราเป็นเรียกว่าเป็นนักเดินทางนะ Strangers in a foreign land. นี่นะครับก็คือเป็นผู้พเนจรในดินแดนต่างดินแดน Right? We know our Father. เรารู้จักพระบิดาของเรานะ We know the Son whom He sent. เรารู้จักพระบิดาที่พระองค์ส่งมา We're engaged in the work that He gave us to do แล้วก็เรารู้จักในสิ่งที่พระองค์เป็นงานที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้ทำ because of the work that Jesus did at the cross. ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากงานที่พระเยซูได้ทำที่ไม้กางเขนนั่นแหละนะ But this isn't home, แต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านของเรา right? We have not been brought into His presence. เรายังไม่ได้อยู่จำพระพักของพระเจ้า And because this isn't home, เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่บ้าน life is hard. ชีวิตมันเลยยากครับ And as I said, no matter who you are, unless you're the vaccine dudes, ฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะยกเว้นคุณเป็นเจ้าของวัคซีนนะ it's been hard มันเป็นปีที่ยากนะ for an entire year. สำหรับทั้งตลอดทั้งปีเลยนะ And it doesn't look like it's going to get better แล้ tomorrow. วก็ดูจากแนวโน้มแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะดีขึ้นเท่าไหร่นะ And again, one more personal note. ก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะ We know a few things, my family does, about not being home. ผมและครอบครัวนะครับรู้คุ้นเคยกันดีกับการที่ไม่ได้อยู่บ้าน Right? There are people we miss. มีคนที่เราคิดถึง There are, we just miss, like everywhere we go, just hearing English. คือแค่ได้ยินคนพูดภาษาอังกฤษแล้วก็คิดถึงบ้านแล้วนะ Just lots of things that we miss. We miss green, you know. เราคิดถึงสีเขียวด้วยนะ In Bangkok, you have to go find a park, ที่ right? กรุงเทพนี่อยากเห็นสีเขียวต้องไปสวนนะ In America, like, it's hard to go find a city. คือส่วนที่อเมริกานะจะหาเมืองนี่ยากมากเขียวไปหมด It's like, when is this grass going to end? มีแต่บอกว่าเมื่อไหร่จะหมดสีเขียวสักทีนะ We miss clean air, เราคิดถึงอากาศบริสุทธิ์นะ right? We miss a lot about home. เราคิดถึงหลายๆอย่างที่บ้าน Not being home is hard. การไม่ได้อยู่บ้านนี่มันยากนะครับ But what's true for my family in regard to where we came from and where we are, แต่สิ่งที่เป็นความจริงเกี่ยวกับครอบครัวของผมในเกี่ยวกับว่าเรามาจากที่ไหนแล้วก็อยู่ที่นี่ตอนนี้นะ is true for all of us when it comes to heaven and earth. มันก็เป็นความจริงที่สะท้อนมาถึงเราทุกคนที่ยังไม่ได้อยู่ที่สวรรค์แต่อยู่ในโลกนี้ด้วยนะ As beautiful as things can sometimes be here, บางครั้งอยู่ในโลกบางครั้งมันก็สวยงามนะบางอย่างนะ right? We can meet someone, เราอาจจะเจอบางคน we can fall in love, เราอาจจะตกหลุมรัก we can make each other more like Christ, เราอาจจะมีส่วนช่วยให้แต่ละคนเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น and we can see Jesus in our friends and in our family. เราได้เห็นพระคริสต์ผ่านชีวิตของพี่น้องผ่านชีวิตของคนในบ้านเรา We can have great moments and experiences, คือมันมีประสบการณ์ที่ดีๆได้หลายอย่าง but it's still not home, แต่ก็ยังไม่ใช่บ้านนะครับ right? There was a Catholic, I don't know, she's a saint or whatever they call, like, so a nun, right? ก็มีเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าบาทหลวงกับผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นคาทอลิก Sister นัน แม่ชี แม่ชีใช่แล้วเก่งมาก We saw one at the other day at ABAC, right? Like it's a crazy thing to see in เรา Thailand. จะเห็นที่เอแบกได้นะมันจะเป็นแบบ Anyway, this one she died like a couple hundred years ก็ ago. มีคนหนึ่งนะครับ คนนี้ตายไปแล้วหลายร้อยปีนะ But here's what she said about what we're talking about. คนนี้เขาพูดนะครับในเกี่ยวกับที่เราคุยกันอยู่นะ She said, in light of heaven, the worst suffering on earth will be seen to be no more serious than one night in an inconvenient motel. เขาบอกว่าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจะไปเจอสวรรค์นะความทุกข์ยากทั้งหมดในโลกนี้นะก็เปรียบเทียบกับนอนโรงแรมที่ไม่สะดวกสบายสักคืนหนึ่งก็แล้วกันอะไรแบบนี้ Right? I think the Bible puts it another way. พระคัมภีร์ก็อธิบายอีกแบบหนึ่งนะ But
Better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. คือวันเดียวในพระนิเวศของพระเจ้าก็ดีกว่าพันวันในที่อื่น So that's our home, and that's where Jesus is in that moment longing to be. และนั่นแหละครับคือบ้านของเรานะครับแล้วก็พระเยซูในเวลานั้นเองพระองค์ก็อยากกลับบ้าน And that's where we should long to be. แล้วเราเองก็ควรจะอยากกลับด้วย We still got work to do. แน่นอนยังมีงานต้องทำ If we're alive, ถ้ายังมีชีวิต take advantage of that. ก็ใช้มันเป็นประโยชน์นะ It's hard to preach the gospel when you're dead, มันยากที่จะประกาศถ้าเราตายนะ but we can still long for home. ฉะนั้นนะครับแต่เรายังคิดถึงบ้านได้ Not Chiang Rai, ไม่ใช่เชียงรายนะ not America, ไม่ใช่อเมริกา not wherever you might be from. ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ I mean home. หมายถึงบ้านนะ And that's the last thing I wanted to point out about this, what Jesus does. และนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับในตอนนี้ที่พระเยซูท When you look before he begins to pray, ำก่อนที่พระเยซูจะอธิษฐานน่ะ what is his posture? ถ้าอากัปกิริยาของพระองค์เป็นยังไงครับก่อนที่พระองค์จะอธิษฐาน He looks up to heaven, พระองค์แหงพระพักตร์ขึ้นดูฟ้าสวรรค์มาแล้ว right? And so this is kind of the answer to what to do with our pain and our suffering. นี่เป็นคำตอบนะครับสำหรับถ้าทุกข์แล้วทำไง What to do when we're overwhelmed. ทำไงนะเวลาทำอะไรดีนะเวลาที่เรารู้สึกท่วมท้นไปหมดเลย The answer wasn't even in the prayer itself. คือคำตอบนะยังไม่ต้องเข้าคำอธิษฐานก็เจอคำตอบแล้วนะ The answer was he looked up to heaven, พระองค์แหงพระพักตร์ดูฟ้า right? Because what we do so often is we look within. ส่วนมากนะครับเวลาเรามองแล้วเรามักจะมองเข้าไปข้างในใช่ไหม We get on the phone and call. We don't call people. We text somebody. ยุคนี้เขาเลิกโทรกันแล้วนะเขาส่งข้อความหากันนะ We try to solve our problem a million different เราพ ways. ยายามจะแก้ปัญหาของเราเนี่ยเป็นล้านๆวิธีนะ And Jesus is like, man, look up to heaven. พระเยซูก็ทำเป็นตัวอย่างมองฟ้ามองสวรรค์ And here's the cool thing, all right? Sometimes we get to do things that Jesus didn't get to do. แล้วก็สิ่งที่มันเจ๋งก็คือว่าในยุคนี้เราเนี่ยมีโอกาสทำหลายสิ่งที่พระเยซูไม่มีโอกาสทำนะ You're like, man, that's impossible. พี่น้องอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ But here's what I'm getting at. สิ่งที่ผมหมายถึงคืออย่างนี้นะ When he looked up to heaven in this moment and he prayed to his Father, ในขณะนี้นะครับเมื่อพระเยซูมองที่ฟ้าสวรรค์แล้วก็พูดกับพระบิดาของพระองค์ Jesus was on earth ตอนนั้นพระเยซูยังอยู่ที่โลกนะ and his Father was in heaven. แล้วก็พระบิดาของพระองค์อยู่ในสวรรค์นะ What happens when we look up to heaven and pray? แล้วเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราอธิษฐานแล้วก็เรามองที่สวรรค์แล้วเราอธิษฐานเกิดอะไรขึ้นครับ Jesus is ruling and reigning at the Father's right เรา hand. เห็นพระเยซูนะครับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดานั้นกำลังครอบครองอยู่ในทุกสิ่ง How cool is that? เจ๋งไหมนะ Right? Like we, even in prayer, we get to do something that Jesus couldn't have done yet because he wasn't there yet. เราได้ทำในสิ่งที่พระเยซูในเวลานั้นก็ยังทำไม่ได้นะเพราะก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าตอนนั้นพระองค์ยังอยู่ที่โลกนะ And so, because the one who shows us how to pray and who shows us what to do with your grief has conquered death, พระเยซูนะครับพระองค์ได้สอนให้เรารับมือกับความทุกข์ของเรานะว่ารับมือยังไงครับพระเยซูผู้นี้นะครับพิชิตความตาย we can have even more confidence เราสามารถยิ่งมั่นใจในพระองค์ได้ that he hears us. ว่าพระองค์ได้ยินคำอธิษฐานของเรา We know that he understands what we're going เรา through. สามารถรู้ได้ว่าพระองค์เข้าใจในสิ่งที่เราเผชิญ And we know that if anybody's in a position to help us, แล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะที่สามารถช่วยเราได้ it's the one who died for ก็ us. ต้องเป็นคนนั้นแหละที่เขาตายเพื่อเรา So I want to look to heaven like all the time. อยากจะมองสวรรค์ตลอดเวลาเลยนะ And just as a practical application, something that has been helping me. I saw Bobby Joe doing this a few weeks ago. คือสิ่งหนึ่งที่ช่วยผมได้นี่เป็นนำไปใช้แล้วนะคือสิ่งหนึ่งที่ช่วยผมได้คือผมไปเห็นภรรยาผมทำนะเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา She had a journal. ภรรยาผมเขามีสมุดนะเป็นบันทึกนะ Mr. DIY man. ก็ซื้อมาจากร้านมิสเตอ I ร์ love this. I love this store. ผมรักร้านนี้มากเลยนะ Mai Peng Le. ไม่แพงเลยนะ Jet Sip Gao, right? It's so cheap. So
ถูกมากนะ79 บาท She's writing in this thing with her Bible คือ open. ก็มีภรรยาก็เปิดพระคัมภีร์แล้วก็เปิดสมุดเล่มนี้แล้วก็เขียนนะ And I'm like, dude, she's over there like copying entire chapters of the Bible. คือภรรยานี่ลอกพระคัมภีร์เป็นบทๆเลยนะ I'm 40. ผมอายุ40 Don't tell anybody, ห้าม man. บอกใครนะ Flip it. Oh. คือแก่มากแล้วนะฮะ All right. I like that translation. But I've never done this. แต่ว่าผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ40 ปี So I'll just show you. เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ I started. ผมเริ่มแล้วนะฮะ So I'm just doing this. ก็ทำอันนี้นะ And starting, for me, I decided I'm going to write down every word that Jesus ever said. ผมตั้งใจจะเขียนทุกคำที่พระเยซูเคยตรัสไว้เลยนะ So man, I got the Sermon on the Mount like mastered right ตอน now. นี้ผมนี่เชี่ยวชาญคำเทศนาบนภูเขาแล้วนะฮะ Because if you start in Matthew, that's where you ก็ go. ถ้าพอเริ่มจากมัทธิวก็จะเริ่มตรงนั้นแหละ But see, when we do an activity like this, แล้วก็เมื่อเราทำกิจกรรมหรืออะไรแบบนี้นะ I know it's different from what Jesus is talking about praying, แน่นอนนะมันต่างจากการที่พระเยซูอธิษฐาน but I can tell you because I'm doing this, because I'm engaging the Word very intentionally. แต่ที่ผมเขียนเนี่ยมันเป็นการที่ผมใช้เวลากับพระวจนะอย่างตั้งใจ I'm more inclined to pray เพราะผมใช้เวลากับพระวจนะมากขึ้นก็มีแนวโน้มที่ผมจะอธิษฐานมากขึ้น and to believe that God will help. แล้วก็มีแนวโน้มที่ผมจะเชื่อวางใจได้ว่าพระเจ้าจะช่วย So I want to just encourage you, whatever that looks like for you. Maybe it's writing scripture. ฉะนั้นสำหรับแต่ละคนรับอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะชอบเขียนพระคัมภีร์ Maybe it's doing like a Zoom study with a friend. บางคนอาจจะอยากจะแบบใช้ผ่านซูมศึกษาพระคัมภีร์ผ่านซูมกับเพื่อน But one thing I'm learning because I'm 40. แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มเรียนรู้นะเพราะผม40แล้วนะครับ I used to really hate legalism. เมื่อก่อนนี่ผมไม่ค่อยชอบพวกที่แบบเคร่งเท่าไหร่แบบยึดธรรมบัญญัติ I still hate คือ legalism. ผมก็ยังเกลียดอยู่นะแบบประเภทเคร่งธรรมบัญญัตินะ But I included ritual in legalism. แต่คือมันมีเขาเรียกว่าพิธีกรรมอะที่เราสามารถเขาเรียกว่าเป็นการกระทำสิ่งที่เขาทำอะเราเรียนรู้บางอย่างจากการกระทำเขาได้ But I want to encourage you to understand that ritual is good. คือหนุนใจนะครับไอ้สิ่งที่เป็นแบบการกระทำบางอย่างมันดีอยู่นะ Doing the same things over and over again that are healthy. คือการมีวินัยอะทำในสิ่งต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่ซ้ำๆๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ Is good for your soul. มันดีต่อจิตวิญญาณ And when I was your age, แล้วตอนที่ผมอายุเท่าพี่น้องเนี่ยนะ I had no consistency about anything. ผมไม่มีความสม่ำเสมอในเรื่องอะไรเลยนะ So 1 month I was on fire, man. มีอย่างเช่นเดือนหนึ่งนี่ผมโหร้อนแรงมากนะ I'm sharing the gospel. ประกาศนะ I am leading small โห groups. นำกลุ่มย่อยด้วยนะ I'm doing everything I possibly can for the church คือทำทุกสิ่งทุกอย่างโบสถ์มีอะไรทำหมดนะ because I was reading my Bible every day. คือเพราะช่วงนั้นเดือนนั้นนี่ผมอ่านมาวิทุกวันเลย But the next month, แต่เดือนต่อมานะฮะ read the Bible sometimes, อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะ go to church sometimes, ไปโบสถ์บ้างไม่ไปโบสถ์บ้างนะ and do nothing. แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนะ Right? So I just want to encourage you while you're young, ฉะนั้นนะครับก็หนุนใจในขณะที่ทุกคนยังวัยรุ่นอยู่ ritual, ก็ทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจวัตรแล้วกัน develop good habits. สร้างนิสัยที่ดีนะ And going back to our text, แล้วก็ดูในบทนี้นะ learn to look up to heaven, ฝึกมองฟ้าสวรรค์นะ learn to cry out to God, ฝึกอธิษฐานต่อพระเจ้า and learn to share your feelings with your friends. ฝึกที่จะแบ่งปันความรู้สึกกับเพื่อน Just make sure it's the right kind of friends, ๆแต่ก็ต้องหาเพื่อนที่ถูกต้องด้วยนะ preferably your brothers and sisters in คื Christ. อขอให้เน้นเป็นเพื่อนที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ดีกว่า All right, that's it. ครับก็จบแล้วนะครับ How is everybody? ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ That's the answer right นั่น there. แหละครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ Let's อ pray. ธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดา we're not fine. เราไม่โอเค Every one of us in here, we're struggling with something. ทุกคนที่อยู่ที่นี่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง We're exhausted. เราเหนื่อยล้า We have some anxiety. เรามีความกังวล We
We have some things that we can't control in our life. มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ในชีวิต We keep trying to control, เราก็พยายามจะควบคุม but we realize these things are controlling us. แต่กลับมาค้นพบว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันควบคุมชีวิตของเราอยู่ต่างหาก And Father, it's so easy to keep things inside พระบิดามันง่ายที่เราจะเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน and to convince everybody that everything is good. แล้วก็พยายามจะหลอกทุกคนว่าทุกอย่างโอเค And Father, I just pray that we would stop, พระเจ้าขอช่วยเราที่จะหยุดทำแบบนั้น that we would pretend no more, ที่เราจะไม่เสแสร้งอีกต่อไป that we would learn to be honest ที่เราจะเรียนรู้ที่จะจริงใจ and open แล้วก็เปิดเผย and let people know it's not all good ให้ทุกคนเขาก็รู้ได้ว่าเราทุกอย่างไม่ได้โอเค and I need your help. และเราต้องการความช่วยเหลือ Help us to do that with the people around us. ขอช่วยเราเป็นแบบนั้นกับคนที่อยู่รอบตัวเรา And help us to be people that when others come to us and they need help, we help them. ขอให้เราเป็นคนหนึ่งเมื่อมีคนมาหาเราเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ But more than anything, help us to cry out to you. แต่ยิ่งกว่านั้นขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่อธิษฐานต่อพระองค์ After all, this really shows that we trust you เพื่อทั้งหมดเหล่านี้เราแสดงว่าเราวางใจในพระองค์ and that you are real, และพระองค์นั้นมีจริง that we acknowledge that you hear us. เรายอมรับรู้ว่าพระองค์ทรงฟังเราอยู่ I pray this in Jesus' อ name. ธิษฐานด้วยกันในพระนามพระคริสต์เจ้า Amen.